ความสบายใจเลยท่านจะหนีนางพี่เสือแล้วก็ไม่รู้แห่งที่จะหนีไปทางไหนเดี๋ยวนี้เราก็เกิดบุตรกับนางพี่เสือคนหนึ่งแล้วน้องให้ชื่อว่าเจ้าสินสมุทรเป็นเวรกรรมจริงๆเดียวจึงต้องมาตกทุกข์ได้ยากอยู่อย่างนี้อ่ะนี่เจ้าสินสมุทรเขาไปเล่นที่ไหนแล้วนี่นะสินสมุทรสินสมุทรเอ้ยจ้ามานี่นะลูกมาแล้วเจ้าพ่อเจ้าอย่าไปเล่นนอกถ้ำนะลูกนะจะนอนสักหน่อยจ้า